บานอฟฟี่พายค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมบานอฟฟี่กันค่ะเมนูนี้นะคะเวลาที่เราไปคาเฟ่ก็จะมีขายในหลายๆคาเฟ่เลยค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็กินอร่อยมากๆเลยนะคะเมนูนี้จะมีส่วนผสมของแครกเกอร์เนยคาราเมลกล้วยหอมแล้วก็วิปครีมนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ฐานของพายกันเลยนะคะฐานของบานอฟฟี่นะคะสำลีก็จะใช้เป็นแครกเกอร์ตัวนี้นะคะกับเนยสำลีจะใช้เป็นเนยจืดนะคะปริมาณ50 ml ค่ะคือเราจะเอาเนยไปทำละลายก่อนที่จะเอามาทำฐานของบานอฟฟี่นะคะเราก็จะนำแครกเกอร์นะคะมาบดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีไม้บดตัวนี้ไม่มีไม้แบบนี้ก็สามารถใช้สากนะคะทุบๆก็ได้หรือว่าถ้าใครที่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะเราชอบให้มันละเอียดแบบขนาดไหนก็บดไปประมาณนั้นเลยสำลีจะไม่ค่อยชอบละเอียดมากชอบแบบหยาบๆนะคะคือแบบเวลากินให้มันมีแบบเคี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้มันละเอียดก็สามารถบดให้ละเอียดได้ตามชอบนะคะนี่นะคะสำลีก็จะใช้ถุงซิปล็อกใส่แครกเกอร์เข้าไปนะคะแล้วก็ใช้เครื่องบดเป็นอัตโนมือนะคะ ก็กดแบบนี้ค่ะทำให้ตัวแครกเกอร์นะคะมันป่นละเอียดเอาแบบตามชอบได้เลยนะอยากให้มันหยาบหรือว่าละเอียดแค่ไหนนะคะนอกจากจะใช้ไม้แล้วก็ต้องใช้มือบีบด้วยนะอัตโนมือจริงๆก็เราก็จะเอาจานนะคะมา1 อันเพื่อที่จะเอามาไว้ผสมตัวแครกเกอร์แล้วก็เนยนะคะแล้วก็เทราดลงไปค่ะปั๊บนะคะจากนั้นนะคะก็ผสมเนยแล้วก็แครกเกอร์ให้เข้ากันนะคะผสมไปค่ะแครกเกอร์นะคะก็จะใช้ประมาณ100 กรัมนะคะประมาณครึ่งถุงเล็กๆนะคะแครกเกอร์เนี่ยจะใช้เป็นแครกเกอร์ตัวไหนที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะจากนั้นนะคะก็จะเอามาใส่ในพิมพ์นะคะก็จะตักแครกเกอร์แล้วก็เราก็จะตักแครกเกอร์ที่ผสมกับเนยนะคะใส่ในพิมพ์นะคะนี่ค่ะใส่ลงไปนะคะแล้วก็จะเกลี่ยกดไม่ต้องกดแรงนะคะกดเบาๆให้มันเป็นรูปทรงแบบเนียนๆเรียบๆเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยถ้ากดแรงเวลาตักมันจะตักกินยากนะคะเวลาที่เขาเซตตัวแล้วเนี่ยด้วยความที่เขามีเนยเป็นส่วนผสมด้วยไงมันก็เลยจะตักยากถ้าเราแบบกดแรงอะค่ะนะคะก็เกลี่ยให้เต็มพิมพ์ไปเลย ด้วยความที่บ้านเราไม่มีพิมพ์ที่สามารถทำพายทำเค้กอะไรเงี้ยได้นะเราก็จะใช้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะที่เอาไว้ใส่ในไมโครเวฟได้ถ้วยใสๆส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นคาราเมลค่ะวิธีทำคาราเมลนะคะเพื่อนๆดูที่มุมขวาก็จะมีคลิปที่สอนทำคาราเมลโฮมเมดไว้นะคะก็คือจะเป็นสูตรที่เลิศมากแม่ปังอร่อยก็ไปทำคาราเมลก่อนที่จะมาทำบานอฟฟี่นะคะนี่ค่ะเมื่อเรากดพายฐานของพายเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเซตตัวก่อนก็ได้นะคะแต่สำลีไม่อยากแช่สำลีก็จะเทคาราเมลไซรัปลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเกลี่ยให้มันทั่วกับฐานแครกเกอร์ของเรานะคะคาราเมลสูตรนี้หอมหวานมากนี่ค่ะก็จะเทคาราเมลลงไปเกลี่ยให้มันทั่วฐานพายนะคะเวลาที่เราตักกินไงคะมันจะได้แบบมีเลเยอร์มีคาราเมลทุกคำที่เราตักเห็นเลเยอร์ชัดมีคาราเมลทุกคำที่ตักอะไรเงี้ยนี่ค่ะจากนั้นนะคะก็กล้วยหอมค่ะ1 ลูกนะคะจริงๆจะใส่2ก็ได้นะอยากกินเยอะก็ใส่เยอะๆได้นี่ค่ะ
กล้วยหอมจอมซนแบบสุกแล้วนะคะ ก็จะเอากล้วยหอมค่ะมาใส่บนคาราเมลนะคะเราก็จะเอากล้วยหอมใส่ลงไปค่ะให้ทั่วเลยนะคะให้ทั่วไม่ให้มีช่องว่างเลยเพราะว่าเวลาที่เราตักกินเนี่ยมันจะได้โดนกล้วยหอมในทุกๆคำนะคะใส่เลยใส่แบบจุกๆ อันนี้สมดีจะเอาวางไว้ขอบๆเพื่อเวลาที่แบบถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยจะได้ดูสวยงามจะได้ดูแบบกล้วยหอมเต็มๆอะไรอย่างนี้ใส่ไปเลยค่ะกล้วยหอมจะใส่ลูก2 ลูกก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนี่ค่ะเมื่อใส่ตรงขอบเสร็จแล้วนะคะสำนี้ก็จะเอาใส่ตรงกลางๆค่ะเทกล้วยหอมแล้ว1เอาใส่ตรงกลางๆนะคะเพื่อให้แบบมันดูเต็มแน่นๆอะไรอย่างนี้นี่ค่ะเราก็ใส่กล้วยหอมเต็มพิมพ์เราเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะราดด้วยคาราเมลอีกชั้นหนึ่งนะคะราดแบบจุกๆเลยค่ะคาราเมลแบบแน่นๆเมนูนี้กินกับกาแฟดำนะคะจะเข้ากันมากเพราะว่ากาแฟดำเขาจะมีความขมใช่ไหมแล้วเวลาที่กินกับของหวานเนี่ยมันก็จะแบบละมุนเข้ากันมันก็จะได้ความหวานจากทั้งคาราเมลทั้งตัวกล้วยหอมแล้วก็วิปครีมเนี่ยค่ะก็จะเข้ากันมากฐานของเรานะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมาทำวิปครีมค่ะก็จะใส่ตัวน้ำตาลไอซิ่งนะคะ15 กรัมค่ะคือที่ใส่เพราะว่าอยากให้มันมีความหวานละมุนบนวิปครีมแต่ว่าในเมนูนี้มันมีทั้งคาราเมลทั้งกล้วยหอมอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะหวานมากอยู่แล้วเราก็เลยจะไม่ได้ใส่ไอซิ่งเยอะนะคะก็จะใส่แค่15 กรัมจากนั้นก็วิปปิ้งครีมค่ะ250 ml นะคะก็จะเทลงไปเลยค่ะวิปครีมวันนี้เราใช้เป็นแองเกอร์วิปครีมเนี่ยเพื่อนๆจะใช้แบรนด์ไหนที่ตัวเองชอบก็ได้เลยนะอันนี้เราไปซื้อที่ซูเปอร์แล้วมันเหลือแค่อันนี้ก็เลยหยิบมาแต่จริงๆอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันจากนั้นนะคะก็ตีให้ตั้งยอดตีให้ขึ้นฟูตีให้ตั้งยอดนะคะจะใช้เวลาตีประมาณ 3-4 นาทีนะคะอันนี้เราจะสปีดคูณ 8ให้ดูนะตีวนไปค่ะแม่แบบนี้เลยตีค่ะตีอีกนี่นะคะก็จะได้แล้วค่ะวิปครีมจากนั้นนะคะเราก็จะเอาวิปครีมมาโปะบนคาราเมลแล้วก็กล้วยหอมนะคะโปะให้แบบเต็มเลยอันนี้เราจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเราชอบมากใส่ไปค่ะแล้วก็ปาดนะคะเดอร์ตี้บาร์แล้ว1ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะใส่วิปครีมลงไปบนพิมพ์ของเรานะคะแล้วก็เกลี่ยให้หน้าเรียบตามที่เราชอบนะคะแต่ว่าสำลีมันเกลี่ยเรียบไม่ได้เพราะว่าวิปครีมมันปริมาณเยอะสำลีก็เลยเกลี่ยได้เท่าที่ได้นะคะเพราะว่าสำลีทำกินเองถ้าเพื่อนๆที่ทำขายก็อาจจะต้องแบบเกลี่ยให้มันดูสวยงามใช้แม่พิมพ์ที่ทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ชอบวิปครีมไม่อยากให้มันเหลือไว้ก็เลยใส่ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ
ขั้นตอนนี้เมื่อเราเกลี่ยวิปครีมปาดวิปครีมอะไรใดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราชอบแล้วเราโอเคแล้วกับรูปร่างรูปทรงเขาเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวแล้วค่อยเอามาโรยผงโกโก้นะคะแต่ว่าในคลิปสำลีไม่ได้ปล่อยให้เซ็ตตัวเพราะว่าตอนที่สำลีทำคลิปนี้มันประมาณตี 2แล้วสำลีก็เลยทำให้มันจบโปรเซสไปเลยให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นะคะแต่เวลาที่เพื่อนๆทำขายหรือว่าทำกินเองเนี่ยก็นำไปแช่ให้วิปครีมเขาเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยเอามาโรยผงโกโก้นะคะมันก็จะดูสวยงามไม่เหมือนแบบไม่มีความแฉะอะไรเงี้ยนี่นะคะสำนี้ก็จะปาดไปค่ะ เอาให้หมดเลยชอบวิปครีมก็จะไม่ได้หวานมากนะก็จะแบบมีความปลาแรมหวานหน่อยเพราะว่าเราใส่คาราเมลแล้วก็กล้วยหอมไปแล้วมันหวานแล้วแม่นี่ค่ะปาดไปอีกค่ะใดๆก็คือปาดวิปครีมมาประมาณ4 นาทีแล้ว ปาดไปค่ะปาดชาดานี่ค่ะปาดได้แค่นี้เพราะว่าอยากจะเอาวิปครีมมาทั้งหมดนะคะนี่ค่ะก็จะได้ออกมารูปทรงประมาณนี้อย่าลืมนะทำขั้นตอนนี้เสร็จนะให้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแต่ในคลิปเนี่ยสำลีจะทำให้ดูนะคะให้เห็นว่าเนี่ยพอไปแช่เสร็จแล้วก็จะโรยผงแบบนี้นะคะที่บอกว่าให้โรยตอนสุดท้ายก็เพราะว่าเวลาที่เราโรยแล้วเอาไปแช่มันจะมีความแบบแฉะมันจะมีความชื้นในตู้เย็นออกมาด้วยมันก็จะไม่ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะเอาไว้โรยตอนที่ให้วิปครีมเขาเซตตัวก่อนนะก็จะดูสวยงามกว่าแต่อันนี้เราจะทำให้เห็นภาพนะก็จะโรยไปแบบนี้ค่ะโรยให้ทั่วๆเลยเห็นตรงที่มันเป็นขาวๆไหมอันนั้นคือเราปาดครีมไม่เรียบเสมอกันใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ผงโกโก้มันลงไม่ถึงนะคะนี่ค่ะก็โรยให้ทั่วเลยค่ะเวลากินมันจะแบบขมโกโก้ใช่ไหมแล้วก็จะหวานวิปครีมหวานกล้วยคาราเมลแล้วก็กรุบกรอบด้วยแครกเกอร์คือเราชอบมากเลยนะเมนูเนี้ยชอบกินมากก็เลยทำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะก็ไปลองทำดูนะ